Thailand International Watercross Grand Prix 2010 สนับสนุนโดยปตท. เนเจอร์กีฟการบินไทยไทยทีวี4ช่อง 3การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเจสกีซีดูมาซาฮารุเขาก็มาอันดับที่1แต่เขาขับขี่ได้ดีมากเขาก็ทิ้งห่างไปเยอะครับผมก็ไล่ตามเขาไม่ทันครับต่อไปผมก็วางแผนไว้ว่าจะออกตัวให้ดีกว่านี้แล้วก็จูนเรือให้วิ่งกว่านี้อีกครับ Oh, mostly good. No trouble. Yeah, good feeling, good rest. Motor4, good fighting, exciting rest. Yeah, good. วันนี้ไปหมดครับมาซาฮารุมีพิตตี้คู่ใจด้วย นี่คู่ใจเลยนะ คู่ใจเลย ก็มาซารุทาเคนิตะเองก็หวังว่านะครับโมโตที่4โมโตสุดท้ายนั้นจะเป็นเกมการต่อสู้ที่ตื่นเต้นแน่นอนนะครับก็คงต้องตื่นเต้นแหละครับเพราะว่าโมโตนี้มาซารุทาเคนิตะไม่มีทางเลือกครับต้องเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ให้ได้และก็ต้องให้วีรพงษ์มณีชมนั้นหลุดไปอยู่สักอันดับที่4หรือ5ครับมาซารุทาเคนิตะเองจึงจะมีโอกาสได้แชมป์สนามนี้นั่นเป็นเงื่อนไขที่สำคัญเลยครับแต่ตอนนี้ครับออกตัวมานี่ในลู่ทางด้านในเช่นเคยครับวีรพงษ์มณีชมเลือกด้านไหนแล้วก็ขึ้นนำแล้วครับแต่ลู่ทางด้านนอกครับกลายเป็นนัชกรผู้พักดีครับนี่เป็นดาวรุ่งครับโมโต้1 2 3ในเรือมีปัญหาครับแม่มาในสนามนี้เปิดตัวมาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็ต้องดูตำแหน่งของมาซารุทาเคโนชิตะด้วยครับว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับอยู่หลังวีรพงษ์มณีชมแบบนี้ก็แสดงว่าโอกาสที่วีรพงษ์นั้นจะคว้าแชมป์สนามนี้มีความเป็นไปได้เยอะครับหมายเลข88นะครับณัฐกรผู้พักดีตอนนี้นี่อยู่ในอันดับที่2ครับและดูเหมือนว่ามาซาฮารุครับทรงการขับขี่นั้นน่าจะอยู่ในอันดับที่3ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่วีรพงษ์นะครับอันดับที่1ครับณัฐกรครับที่2แล้วก็น่าจะใช่ครับเป็นมาซาฮารุอันดับที่3ครับน่าแล้วกระดูกผิดกันคนละเบอร์เลยครับโอกาสที่มาซารุทาเคโนชิตะจะแซงณัฐกรผู้พักดีนี่มีเยอะดูครับก็ไม่น่าจะรอดจากช่วงแยกออปชั่นเนี่ยครับดูจากลักษณะการขับของทาเคนิตะกับณัฐกรผู้พักดีมาซาฮารุนั้นดูเหมือนว่าจะรีดความเร็วมาดีครับคุณไพโรจน์แล้วดูครับเดี๋ยวมาดูช่วงออกจากออปชั่นครับนี่ครับโอ้โหค่อนข้างได้เปรียบครับท่านผู้ชมตัดเข้าไปแล้วก็นำหน้าณัฐกรเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะเข้าทุ่นเขาในช่วงแยกออปชั่นทำได้ดีกว่าณัฐกรผู้พักดีเยอะครับสบายครับผ่านขึ้นไปแล้วครับอยู่ในอันดับที่2แล้วครับตอนนี้ข้างหน้าครับก็คือวีรพงษ์มณีชมเลยครับนี่เป็นภาพช้าครับก็เนี่ยครับคือวิธีการบังคับเรือของเขาการถ่ายน้ำหนักตัวของเขาที่ทำได้ดีนะครับก็เลยทำให้ในช่วงเลี้ยวเข้าทุ่นนั้นแม้ว่าจะใช้ความเร็วมาสูงแต่ว่าความเร็วก็ไม่ได้ตกลงไปเท่าไหร่น่าหนักใจแทนครับวีรพงษ์จะถอดใจเหมือนโมโต้ที่2หรือเปล่าครับที่เราเห็นกันโดนไล่หนักๆกดดันหนักๆแบบนี้นี่โอ้นักกีฬานั้นอาจจะหมดแรงหรือว่าผิดพลาดเอาได้ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไล่เข้ามาใกล้แล้วครับมาซาฮารุทาเคโนชิตะก็ถ้ายังเป็นที่2ก็ไม่น่ามีปัญหากับผลคะแนนรวมนะครับเนื่องจากว่าโมโตแรกมาซารุทาเคนิตะนั้นคะแนนไม่ค่อยดีแต่ถ้าตกไปแล้วโดนแซงอีกสักอันดับ2อันดับนะครับมีผลเลยครับอันนั้นก็ยุ่งแต่ตอนนี้ก็ต้องดูนะครับว่าวีรพงษ์มณีชมจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับมาซารุทาเคโนชิตะเองก็ไล่มาถือว่าน่ากลัวครับแต่ว่าวีรพงษ์เองก็ยังหนีได้ดีครับไล่มาดูทีเดียวครับมาซารุนั้นใช้เรือไฮโดรสเปซครับเข้าทางตรงดูนะครับโอ้อย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับทางตรงนี้มาซารุทาเคนิตะเองก็ยังไม่สามารถที่จะบีบช่องว่างแคบมาได้ครับโอ้โมโตนี้ทำได้ดีครับไม่เหี่ยวครับวีรพงษ์มณีชมทีมงานน่าจะเซตเครื่องยนต์ได้ดีพอสมควรนะครับแยกออปชั่นมาซารุทาเคโนชิตะก็ไม่น่าแซงครับไม่น่าแซงวีรพงษ์ได้ครับอย่างนี้ต้องชมการขับขี่ด้วยครับขับขี่ได้ดีครับถือว่าฟิตซ้อมร่างกายมาสมบูรณ์เลยครับวีรพงษ์มณีชมจากดาวรุ่งในประเภทมือใหม่ครับมีโชลีลาโอและเข้าเส้นชัยเลยด้วยครับมาซารุนั้นแซงไม่ได้ครับก็เป็นวีรพงษ์มณีชมเนี่ยครับที่คว้าแชมป์ในสนามนี้ไปครองโมโตสุดท้ายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ที่2มาซารุทาเคโนชิตะที่3ณัฐกรผู้พักดีครับพอประเสริฐรายตรงหลุดไปเลยครับส่วนอาทิตย์วงปิ่นตานั้นมาสะสมคะแนนครับในโมโตที่3กับ4เท่านั้นครับวีรพงษ์เองก็คว้าแชมป์โดยที่ทิ้งอันดับที่2คือมาซารุทาเคโนชิตะไปถึง20คะแนนโอ้โหขับได้แข็งแกร่งมากค่ะวีรพงษ์ไม่ยอมให้แชมป์จากญี่ปุ่นนี่แซงไปได้เลยนะคะ
แต่เดี๋ยวจะมีจุดเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนสนามที่2ค่ะจากน้ำเรียบเนี่ยกลายเป็นน้ำทะเลที่ระยองค่ะปันว่างานนี้เจ้ามัดวีรพงษ์งานเข้าแน่เลยค่ะค่ะและตอนนี้นะคะป่านพาท่านผู้ชมมาพบกับคีย์แมน2ท่านที่มีความสำคัญมากค่ะทำให้การแข่งขันเจ็ตสกีเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านแรกนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกดร.ปรีชาเรืองจันทร์ส่วนท่านที่2ค่ะผอ.การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลกคุณมนูอนันตชัยศิริค่ะสวัสดีค่ะขอเรียนถามท่านผู้ว่าก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่มีการแข่งขันเจ็ตสกีในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นมายังไงคะครับสำหรับเจ็ตสกีของพิษณุโลกนะครับจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้เจ็ตสกีนั้นซึ่งเป็นกีฬาระดับสากลนะครับได้กระจายไปเป็นที่รู้จักของหมู่ชนทั่วไปจะทำให้คนพิษณุโลกซึ่งอยู่ในใจกลางของประเทศไทยได้รู้จักกีฬาประเภทนี้แล้วก็ส่งเสริมให้เป็นมิติของการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วเรื่องของการท่องเที่ยวกับกีฬาเนี่ยมีส่วนส่งเสริมจังหวัดพิษณุโลกยังไงบ้างคะสำหรับในเรื่องของการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติหรือว่าผจญภัยเวลาคนมาเที่ยวเนี่ยท่านเห็นว่าจะมาแต่ด้านหน้าทางของสมเด็จพระพุทธชินราชแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านหลังของเราเนี่ยยังมีพระหลายองค์ที่สำคัญนะถ้าเราไปทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีองค์พระพุทธชินสีห์องค์พระศรีศาสดาที่สร้างในสมัยพร้อมๆกับพระพุทธชินราชนะฮะแล้วก็จะมีพระเหลือนี่ก็จะเอาเศษทองที่เหลือจากสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์แล้วก็พระศรีศาสดาเนี่ยไปสร้างรวมกันและนอกจากนี้ก็ยังมีพระอัฏฐารถที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งเรียกว่าเนินวิหาร9ห้องนะครับอยากทราบอยู่ทีเลยค่ะว่าพระเจ้าเข้านิพพานนี้เป็นยังไงสำหรับพระพุทธเจ้าเข้านิพพานหรือว่าเขาเรียกว่าปางพระเจ้าเข้านิพพานนะครับก็จะเป็นวิหารที่คนที่นี่เขาเรียกว่าวิหารแกลบนะครับก็เป็นในวิหารนั้นก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่กลางห้องนี้ก็จะมีหีบเขาเรียกว่าหีบปางพระเจ้าเข้านิพพานในนั้นก็จะมีเหมือนพระบรมศพขององค์ศาสดานะครับประทับสายญาติอยู่แล้วก็จะมีพระบาทของท่านโผล่ออกมานิดนึงเขาก็ว่ากันว่าใครที่ปรารถนาสิ่งใดในปฐพีเนี่ยนะครับไปกราบพระบาทพระพุทธองค์แล้วเนี่ยอธิษฐานจิตตรงนั้นจะได้สมประสงค์ทุกๆคนครับป่านรู้มาว่าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยค่ะมีรถรางพาเที่ยวค่ะจะต้องไปตามหาแต่ว่าก่อนอื่นนะคะขอบคุณท่านผู้ว่ากับคุณอาผอ.ก่อนนะคะขอบคุณค่ะได้ความรู้เยอะเลยค่ะตามหารถรางกันค่ะ